สวัสดีครับ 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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hormones Homeroom แย่ ผมหัวหน้าห้องครับทรพัฒน์โชตินดาชัยครับ ครับแล้วผมรองหัวหน้าห้องครับผมมาร์คจุฑาวุฒิพัฒนกำพลครับ ครับวันนี้เนี่ยเราก็มีอาจารย์เหมือนเดิมฮะอาจารย์ทรงยศสุขมากอนันต์ครับ นักเรียนเคารพสวัสดีครับ แต่วันนี้ห้องเรียนแล้วผมมีนักเรียนเพิ่มอีก2 คน ใช่ นั่นคือคุณพีพัชราจิรธิวัฒน์ครับสวัสดีนี่คือท่าของเขา แล้วก็นักเรียนสาวอีกหนึ่งท่านครับ คุณแพตตี้อังสุมาเลน ครับ สามารถรับชมได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ Play TTH on Air ครับ และตอนแรก ตอนแรกเอพิโซด1ครับ Testosterone เปิดมานะครับอันนี้เป็นโรงเรียนที่เราสร้างเองขึ้นมาหมดเลย ใช่ครับเป็นฉาก ทุนสร้าง 4,000 กว่าล้าน ครับก็เป็นการลงมาทำละครโทรทัศน์แบบจริงจังครั้งแรกเจ๊เราก็ต้องลงทุนกันนิดนึง ใช่ เดี๋ยวนะเรารับเยอะไปไหมลงทุนแบบ ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย มา จริงๆเราก็โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ อยู่พุทธมณฑลสาย 3แถวนั้นหมูกระทะอร่อยมากร้านเนี่ย ครับ ไกลมากนั่งรถออกกองทีเป็นชั่วโมงฮะ อันนี้เป็นฉาก จังหวัด ที่อ๋อแต่ละ สูบบุหรี่นี่ไม่ดีนะครับ ครับ เด็กๆควรดูไว้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ ใช่ฮะ หล่อมาก คนนี้มันไม่ค่อยเวิร์ก ขอโทษทีพี่โยที่ขัดพูดแต่หล่อจริงๆผมไม่ไหวแล้ว แต่ดูออกนะว่าเป่าไม่เป็นอ่ะ ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้นี่คือส่งคุณม้าไปเรียนมาแล้ว ใช่ครับ แต่ว่ายังไงครับพี่ยง ที่ยามาฮ่าฮะเขาก็ให้ความสนับสนุนเราอย่างดีมากแบบพาน้องๆ เราไปซ้อมทั้งแซกแล้วก็ฟุต ใช่ฮะ ก็ไม่เห็นมันดูจริงจังเลยการซ้อมเนี่ยก็ได้เท่าที่ได้เท่าที่เห็นเนี่ยฮะ ที่ยากมากนะพี่ยงมันเป่ากว่าจะเป่าออกมา มั มัน ยากยังไง แบบมันต้องขัดลมมาจากท้อง อ่า กระบังลมแล้วก็ไล่ขึ้นมาหลอดลมแล้วก็ออกมา มันจริงๆมันยากจริงๆมันจะดูแบบแข็งๆอ่ะดูเหมือนว่าเป่าแล้วลมมันไม่ค่อยออกไง ใช่อ่ะใช่อ่ะไอ้ดาราเรื่องนี้เขาแบบทำไมผิวดูเนียนๆอย่างพี่ยงแบบผิวดีอ่ะมันเกิดจากกล้องหรือว่าทุกคนหน้าใสอยู่แล้ว จริงๆหมายถึงว่าต้นทุนของนักแสดงแต่ละคนต้องดีด้วย คือกล้องมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ก็แน่น พูดได้ดีมากเลยนะ จับไปก่อนเดี๋ยวร้อย แต่ถ้าเกิดว่าแบบซีอิ๊วเยอะดูไม่ดีมันก็จะเห็นชัดเพราะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยความตั้งใจก็คือว่าไม่อยากให้แบบน้องๆทุกคนดูแต่งหน้าเยอะ ครับ คือจะบอกพี่ช่างหน้าช่างผมเลยว่าแบบว่าอยากให้มันดูธรรมชาติแบบเห็นผิวเห็นอะไรจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ อันนี้คือบรรยากาศของห้องม5/1 มหาธรรม อยู่เล่นเรื่องเดียวกันไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโทษ 5 ทับ 5นี่เป็นห้องสายสิญจน์ใช่ป่ะครับ มหาธรรมเป็นห้องสายสิญจน์ครับมีตัวละครอยู่เยอะก็คือจะมีเนี่ยแก๊งเมย์ผู้หญิงการที่เดี๋ยวนี้จะถูกตั้งฉายาว่าแก๊งเฟอร์บี้ ครับ แล้วก็มีเต้ยมีต้าเต้ยคือปันต้าคือกันแล้วก็แก๊งไผ่ แก๊งพันด้วย ครับจริงๆ ตอนแรกลังเลกันว่า2คนนี้ควรจะอยู่ชมรมอะไรระหว่างวงโยธวาทิตกับชมรมว่ายน้ำ ถ้าว่ายน้ำนี่ก็ เพราะว่าตอนนั้นเถียงกันนานเถียง โอ้ว่ายน้ำดีนะพี่ยง เถียงกันนานมากว่าจะให้จริงๆพี่ดิวเขาก็รู้สึกอยู่ชมรมว่ายน้ำก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าพอคุยไปคุยมาแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวชมรมว่ายน้ำภาพมันดูเยอะไปนิดนึงมันดูโหดไปนิดนึงกับคนดู ว่ายน้ำมีการโชว์ท่อนบนกันเยอะ มันดูจิ้นน้อยไปหน่อยก็เลยมาชมรมวงโยดีกว่า ครับ ฮะ อย่างที่ไม่ได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้คือชัยชนะหรือว่าคุณวินนี่เขาอยู่ชมรมอะไรพี่ จริง คิดไว้ได้คิดไว้ไหม คิดว่าคนอย่างเขาจะอยู่ชมรมเหรอ คิดว่าไม่มีนะ ใช่ ไม่มีใช่ไหม ใช่ เรียนไม่เข้าเรียนเลย อ๋อ เออ เดี๋ยว บินไม่น่าจะเป็นคนที่แบบว่าจะไปอยู่ที่ชมรมอะไร เข้ากิจกรรมชมรม ใช่ ใช่อ่ะนี่ก็คือตัดมาในห้องเรียนของวินและขวัญแล้ว ครับ อันนี้เป็นห้องคิงใช่ไหมครับของสายวิทย์ ใช่ครับ ใช่ 5/1เป็นเด็ก ห้า สาย ทับ วิทย์ หนึ่ง ก็จะมีหมอกคือพี่ไมเคิลอยู่ในห้องเดียวกันด้วย ใช่ แล้วทำไมวินเนี่ยกระโหลกกะลาอย่างนี้ถึงไปอยู่ห้องคิงได้ล่ะพี่ยง มันไม่กระโหลกกะลาไง ว้า อย่าเอาตัวเองมาใส่อย่าเอาตัวเองมาใส่ ทำไมคุณไปอยู่ห้องคิงอ่ะ ก็เก่งอ่ะ คือเรียนเก่งใช่ไหม เก่งมาก แลกเกรดไหม ไม่หล่อด้วย เก่งหล่อเพอร์เฟกต์ คือจริงๆในเรื่องวินมันต้องดูเป็นคนฉลาดนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นเด็กฉลาดที่แบบว่าดูเนิร์ดๆแบบเป็นเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อคุณจะว่าในเรื่องพี่พีดูโง่เหรอครับพี่ยง อะไรนะ หรือว่าอะไร นี่ต้องดูกันต่อไปอีก เดี๋ยวเราไม่มีกล้องอ่ะนะวันแตกแล้วอ่ะ แต่นี่ผมสงสัยต้องถามพี่พีทอย่างหนึ่งคืออย่างพีทกับพี่พีทหรือว่าวินกับหมอกเนี่ยในเรื่องอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยสนิทกันแต่ทำไมต้าที่อยู่คนละห้องถึงไม่สนิทกันด้วย ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แบบประถมอ่ะ อ๋อ คือ พี่ไม่ต้องใส่อารมณ์กัน ทำไมอ่ะ แม่ปฐมทำไม อันนี้คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของ EP 1 คือไอ้จุดนี้ ก็คือคุณเนี่ยไม่พอใจมากที่ฝ่ายปกครองอาจารย์ฝ่ายปกครองมาตัดผมเพื่อนในห้องเรียน ผมว่าไม่เชิงไม่พอใจอ่ะเป็นแค่เชิงแบบ แบบสงสัย แบบทำไมอ่ะเพราะว่าพอเดี๋ยวสังเกตดูว่าเดี๋ยวจะมีการเถียงกันเกิดขึ้นแล้วคุยกันแล้วอาจารย์จะตอบคำถามไม่ได้ ครับ ซึ่งจะรู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมถ้างั้นเราต้องทำไปเพื่ออะไรถ้ามันไม่มีคำตอบอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนไม่รู้เคยเจอป่ะตอนแบบ
เคยเรียนอยู่สมัยมัธยมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลามีครูมาตัดผมเพื่อนเราหรือแบบแม้กระทั่งตัดผมเรารู้สึกว่ามันลิดรอนสิทธิ์เราอ่ะคือหมายถึงว่ารู้กฎโรงเรียนนะแล้วเราก็รู้ว่าเราผิดที่แบบไม่ตัดผมตามโรงเรียนมาแต่รู้สึกว่าทำไมอาจารย์ไม่ต้องมาตัดผมหัวกูจนแบบว่ามันไปตัดให้ทรงเป็นทรงที่ดีต่อไปไม่ได้อ่ะคือมันจะโกรธ คือ เนี่ยก็เป็น ตอนสิทธิ์เราตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของเบรกแรกแล้วสำหรับ EP เทสโทสเตอโรน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ครับฮอร์โมนชมรูมครับก็เมาส์มอยกันไป1ช่วงแล้วสนุกสนานนะ หนุกหนานเด เมื่อกี้เพิ่งเกิดประเด็นเกิดขึ้นกับเทสโทสเตอโรนเรื่องของการตัดผมขึ้นมา ใช่ แล้วเมื่อกี้ถกเถียงกันไปแล้วยังครับ แต่พี่ยงดูเป็นคนที่ชอบการตัดผมนะพี่ดูแบบทรงผมอะไรเงี้ย ไม่จริงๆตอนสมัยเรียนก็ไม่ได้แบบเป็นคนแบบตัดไว้ผมยาวเลยนะเพราะเป็นคนแบบ ก็ เป็น ทรงนี้ค่ะ ไม่ขนาดนั้น จริงเหรอพี่ ตอนเด็กๆก็ต้องมีความรู้สึกว่ากูอยากหล่อว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าหมายถึงว่าก็จะมีคือไม่ได้อยากไว้ผมยาวแต่ก็ยังโดนอาจารย์แบบเล็มผมอยู่เยอะแต่ตอนที่คอทุกทีเป็นวางที่ ช็อต ช็อตเน้น อย่างตอนนี้ก็เริ่มถกเถียงกันแล้ว มันไม่มีเด็กผู้ชายโรงเรียนไหนที่ไม่เคยมีประเด็น ใช่ ตัดผมกับอาจารย์ มีอยู่ในใจทุกคนครับว่าทำไมต้องมาตัดผมแบบนี้ แต่นายชัยชนะในตอนนี้เนี่ยท้าทายอำนาจฝ่ายปกครองสูงมาก ๆมันเป็นครับไม่รู้นะจากความเข้าใจเองรู้สึกว่าพอมันถามแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้คำตอบแล้วถ้างั้นจะต้องทำไปทำไมอ่ะนึกออกปะสมมติถามว่าอ้าวทำไมต้องตัดผมแล้วเขาตอบแบบก็เขาทำกันมา ซึ่งแบบก็เขาทำแล้วทำไมเราต้องทำอ่ะในเมื่อเรามีสิทธิ์ที่ต้องทำของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆบางทีเราอาจจะแค่ต้องการความเข้าใจอ่ะ ครับ เวลาผู้ใหญ่บอกให้เราจะทำอะไรเราแค่อยากเข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องทำสิ่งนั้น ครับ แล้วถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็อาจจะทำตามง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วต้นของขวัญเนี่ยในวันแรกของการเปิดเรียนเขารู้สึกไงกับวินบ้างครับที่ได้อยู่ร่วมห้องกัน รู้สึกว่าหล่อมาก อ๋อนี่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเหรอพี่โอ จริงๆแล้วม .4 อาจจะเรียนด้วยกันมาแล้ว อ๋อ แต่ว่าปฏิกิริยามันเพิ่งมาทำงานตอนม .5 อะไรเงี้ย ครับ ฮอร์โมนเริ่มพุ่งพล่านเนี่ยค่ะ ใช่ ไม่แต่อย่างของขวัญก็อย่างตอนที่เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่อง จะโหวตให้ใครเป็นหัวหน้าห้อง ก็คือทุกคนอ่ะโหวตให้ขวัญ แต่ก็จะมีอยู่แค่2 คนน่ะที่โหวตให้อีกคนหนึ่ง ใช่ก็คือวินกับหมอก ใช่เราก็จะรู้สึกว่า2 คนนี้อะไรอย่างเงี้ย มันขัดใจยังไม่โหวตให้เราอ่ะไปซื้อเสียงรับเงินซื้อเสียง คือจริงๆถ้าดูไปเรื่อยๆจะเห็นว่าขวัญกวินเป็นพวกเรียกร้องความสนใจจากคนที่เราอยากให้สนใจทั้งคู่ นี่ก็เป็นฉาก เยอะ เปิดตัวของคุณต้า เปิดไปแล้วเปิดตอน เปิด ไปแล้ว เพิ่งตื่นนอนนี่เป็นฉากที่มีแบบว่าไดอะล็อกครั้งแรก อันนี้คือบุญพาวาสนาส่งให้2คนเนี่ยมานั่งข้างกัน เพราะว่ากันมาสายแล้วปันไม่มีใครครบใช่ป่ะครับ อะไรใช่ ตอนนั้นไม่มีใครอยากนั่งด้วย นี่เขาเคลียร์นิดนึงนะเห็นมีน้องหลายคนบอกว่า อาจารย์พูดว่าแบบว่าเหลือว่างที่เดียวไปนั่งงั้น แล้วก็ไปนั่งข้างมันปันแล้วมีน้องที่ดูแล้วบอกว่าอุ้ยข้างหลังยังเหลือจะเอาใช่ครับไอ้ตามันถูกไม่เต็มเลย ยอมรับไม่ได้เลยพี่ผิดเองโทษแล้วนี่ก็พี่ปิงครับ ครับ ผู้กำกับแฟนฉันผู้กำกับรถไฟฟ้ามหาราช ปิงนี่ก็ถือว่าเป็นผู้กำกับที่มารับเชิญหลายเรื่องเลยนะ ใช่ เยอะมาก ร่วมกับคนเดียวที่มีคิวแสดง ในเรื่องหมวดโอภาด้วยก็ได้เป็นสารวัตรเลย ตัวหลักเลย ตอนซักซีดมาก็เป็นเจ้าของร้านกีตาร์ อ่า ที่เชียงใหม่กลับเข้าสู่โฮมรูมครับซึ่งเป็นรายการพิเศษที่มีที่เดียวเท่านั้นครับ Play TTS on Air เราก็พูดคุยกันไปแล้ว2เบรกด้วยกันเนาะ ครับ ใช่จ้ะ อันนี้เนี่ยกำลังเป็นฉากไคลแม็กซ์เลย ใช่ ฉากหนึ่ง อ่ะฮะ ซึ่งคุณวินเนี่ยเล่นเกมอยู่ตีดอทอยู่แหะโดนคิวด้วยใช่ไหม ไม่โดนเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก โอเค เก่งมากด้วย ดี ก็ไปปิ๊งปังกับรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่บี อันนี้อยู่โรงเรียนเดียวกัน ส่ง ไหม เสร็จ เรื่องพี่มา6โรงเรียนเดียวกัน โรงเรียน ครับ เดียวกันใช่ไหมครับ ครับ ตัวจริงชื่อดรีมฮะ พี่ดรีมใช่ไหม ในสามคนนี้ใครตีดอทเก่งสุดครับคุณ ผมเก่งสุดฮะ แน่นอนนะ เราเล่นผิดประเด็น เลยนะก็เลยบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวมา จริงๆดีมเนี่ยเล่าให้ฟังเลยไปแคสเจอมาเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ป๊อปที่ทำแคสติ้งเนี่ยเป็นเดินแบบไปหานักแสดงตามโรงเรียนนี้แล้วเจอน้องดีมเดินอยู่ริมถนน แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ แล้วสุดท้ายดีมก็ได้มาเล่น อ้าวแค่ถ่ายรูปแต่ไม่ได้ขอเบอร์ติดต่อเลย เขาเบอร์ติดต่อ ต่อไว้ ได้ ด้วย อ๋อผมนึกว่าไม่ถ่ายเฉยแล้วแบบจะติดต่อยังไง จริงๆซีนนี้เป็นซีนที่น่ายกย่องมากครับพี่โยงเพราะว่าเรื่องของการเซฟเซ็กเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใส่นี่เป็นเรื่องไม่ดีนะ ไม่ดีอันตราย เพะว่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าโอกาสในการท้องมันเยอะ ที่มันไม่ สิ่ง ดี นี้เราพูดเรื่องจริงๆเลยนะเนี่ย คนดูนี่คิดให้ดีนะก่อนที่จะมีอะไรกับใครเนี่ย ซื้อด้วยถุงยางอ่ะถามพี่แพตตี้ดีกว่า สมมุติว่าแบบรุ่นน้องที่โรงเรียนพี่มาแบบ จ้ะ มาทักแบบเนี้ยแล้วบอกจะไปส่งที่บ้านพี่ให้ไปไหม ไม่อ่ะ ไม่อะเพราะว่าอะไรอ่ะเดินคนเดียวมันดีเหรอเหงาอ่ะ หน้าตามนไม่ดี เดี๋ยว พูดเล่นอ่ะ มันก็
ไม่รู้มันแปลกๆเปล่าหมายถึงอยู่ดีแบบ จะมาเดินส่งที่บ้าน ไม่รู้จักกันเนาะ อ๋อ แต่วันนั้นก็เคยเดินไปส่งพี่แพทครั้งหนึ่ง ไปไงไปไง หล่อเล่นตั้งเรื่อง โคตรทุเรศ อันนี้ก็ไม่สายที่ อ๋อรู้ อะไรนะ เดินไปแล้วเจอพี่แดน เดินเข้าไปให้ฉันได้ใจหัวใจคือมันร้าย เดินกลับเลย กลับมาดู แล้วตอนนี้นะครับเป็นตัวละครน้องฝนก็คือดาวนั่นเอง จะโลกสวยมาก ดูดิในห้องมีแต่คิตตี้แล้วก็ สี จะแบบ ชมพู พิมพ์อะไรนะเขาเรียกว่าเขียน ฟิก เขียน ฟิกชั่น ลักษณะคาแรคเตอร์ตัวนี้เป็นไงฮะ ก็มันเริ่มต้นมาจากว่าจริงๆคาแรคเตอร์เด็กผู้หญิงเนี่ยคิดยากนะตอนทำบทอะเพราะว่าเด็กผู้หญิงคาแรคเตอร์ไม่ค่อยหลากหลายเท่าเด็กผู้ชาย แต่มันมีคาแรคเตอร์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเด็กสมัยนี้เด็กผู้หญิงมันชอบจิ้นกันอะ ครับ แล้วจิ้นประเด็นก็คือว่าพอหาข้อมูลปุ๊บก็จะรู้ว่าน้องๆผู้หญิงอะชอบจิ้นผู้ชายกับผู้ชาย ซึ่งเราจะไม่เข้าใจงง แล้วพอไปทำกันบ้านมันก็จะค้นพบว่าอ๋อที่เขาจิ้นผู้ชายเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เขาชอบผู้ชายคนนี้เขาชอบจิ้นคู่กันก็เป็นคนที่เขาชอบทั้งคู่มาอยู่ด้วยกัน แล้วมันก็เขาก็ฟิน คือไม่อยากให้เขาไปโดนชะนีคนอื่น ซึ่งเขารู้สึกว่าไอ้ผู้หญิงคนอื่นมันดูเป็นคู่แข่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ ก็ เลย รู้สึก เป็นชายๆไป ใช่ คาแรคเตอร์นี้น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วยิ่งพอมาอยู่กับบทที่แบบว่ามีแม่ที่เข้มงวดด้วยมันเลยยิ่งแบบน่าสนใจเลย โอ้ยหลังพี่บีเมื่อกี้เนียนใช่ แล้วฉากนี้เนี่ยหลังจากพีซื้อคิงเทคมาแล้วคุณมาทำอะไรจนเหนื่อยขนาดนี้ครับ อ๋อเล่นไพ่กับบนเตียง ใช่ป่ะเล่นออกกำลังกายเหร โป๊ อก เกอร์สคริปต์โป๊กเกอร์ ร้อนอากาศมันร้อน ได้ก็เลยนอนกันไป ไปกี่โมงแล้วเนี่ย ตายแล้ว5 ตี 5 กว่า อย่างจริงคาแรคเตอร์เมื่อกี้อย่างตัวที่เป็นเขียนฟิกอย่างเงี้ย อืม เป็นไหมเคยมีมุมนี้ไหม ไม่เคยมีมุมนี้เลย ตอนแรกก็ฟังพี่ออมแล้วแบบเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคย จริงๆก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ครับ แต่รู้สึกว่าดูน่าสนใจดีมันพอมันไปคิดต่อได้มันคิดต่อเลยว่าทำไมน้องคนนี้มันต้องเขียนฟิก ฮะ แล้วก็เลยคิดต่อว่าหรือว่าเพราะแม่อยู่ในแบบว่าเป็นคนที่ตีกรอบเหมือนแม่เป็นแบบโคตรเข้มงวดแบบ ครับ ตีกรอบลูกไว้เยอะ ก็เลยแบบว่าออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้ ครับ พอตัวเองแบบเริ่มเป็นวัยรุ่น มีฮอร์โมนอยากมีความรัก แต่แม่จะไปมีแฟนแม่ก็ไม่อยากเดี๋ยวจะโดนแม่ว่าเฮ้ยนั่งเขียนฟิกดีกว่า ได้อินกับเรื่องตัวเองแบบเขียนแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนเด็กที่เป็นอย่างนี้เหมือนเป็นเด็กที่แบบเหมือนก่อนหน้าที่จะมาเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแบบเป็นเด็กที่อ่านนิยายปะ ใช่เป็นนิยายแบบ ส่วนใหญ่แบบ หนา แบบ นิยายแจ่มใส ปกเป็นการ์ตูนใช่ อย่างคุณ พอแล้ว กลับเข้ามาสู่ฮอร์โมนโฮมรูมครับในช่วงที่ 4 ครับ ครับ ก็มีเบื้องหลังมากมายนะที่เปิดเผยที่นี่เป็นที่แรก ใช่ฮะ ใช่ครับ ก็เลยมาดูกันต่อแล้วกันสำหรับตอนเทสโทสเตอโรนในช่วงที่ อันนี้เดี๋ยวจะคุยกับเบื้องหลังแบบเจาะลึกเลย 4 เจาะลึกเลย เมื่อกี้ก็ได้ถามค้างไว้ว่ากางเกงยีนของพีทเนี่ยยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ อันนี้ถึงเวลาที่คุณพี่ต้องตอบแล้วว่าอันนี้กางเกงยีนยี่ห้ออะไร จำไม่ได้ซื้อมานานแล้วจริงๆ แล้วนี่เป็นของตัวเองด้วยเอามาเข้าฉาก ใส่เข้าฉากมาด้วย ใช่ แต่งตัวของคุณพีทเนี่ยค่อนข้างเป็นเด็กที่มีสไตล์นะ มีสไตล์ แน่นอนบุคลิกต้องดี ดูการ อุ๊ยเมื่อกี้เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะพี่หยง อ๋อก็หาลือเรื่องซื้อประกัน ประกันอะไรกระดุมหลุดฮะ แต่หลายคนจะเข้าใจผิดนะซีนนี้คิดว่าแบบพ่อพามีน้อยขึ้นบ้าน แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นคือแม่ เอาเหรอครับอ้าวผมก็เข้าใจเป็นไม่น้อย เอ้ยคือแม่ นั่นคือแม่ของวิน คือเขาคิดว่าลูกไม่อยู่ไงเดี๋ยวจะเพิ่มสีสันในชีวิตคู่ ก็ บ้าง เลยต้องการจะเปลี่ยนสถานที่นิดนึง ใช่ นอกจากบนห้องนอน เล แล้ว ยมาซื้อประกันด้านล่าง อันนี้ก็มีการแบบดูชมชุดกันมาชื่นชมกัน นี่ ชอบเวลาให้แก๊งเนี้ยให้แก๊งแบบน้องเมย์ผู้หญิงกันแล้วแบบว่าอิมพอไว้อะจริงๆแบบบางทีก่อนเปิดเข้าซีนเราจะให้น้องอิมพอไว้เองว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะแล้วลองอิมพอไว้กันดูว่าแต่งชุดไปเวทโรงเรียนแล้วจะเมาเรื่องเสื้อกันยังไง น้องเมาส์กันเองเลย โอ้โหมันมาก คนดูบางคนไม่เข้าใจว่าอิมพอไว้แปลว่าอะไร อิมพอไว้คือการเล่นแบบเล่นสดหมายถึงว่าไม่มีบท ครับ เข้าใจสถานการณ์แล้วแบบใช้ประสบการณ์จากตัวเองเนี่ยเล่นออกมาอะไรเงี้ย ซึ่งน้องทั้ง 5 คนในเรื่องเนี่ยไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ไหมครับ ใช่ไม่ใช่ เพิ่งมารู้จักกันหน้ากองเลย ตกลงใช่หรือไม่ใช่พี่ ใช่ไม่ใช่ ใช่ เดี๋ยว ใช่ใช่ ไม่ใช่ พี่โอบอกว่าใช่ที่เราถามว่าเป็นเพื่อนกัน อันนี้เด็กต้อง ใช่ ฉ ไหม ลาดนิดนึงถึงจะเก็ตใช่ที่มาร์ทพูด อ่า ซึ่งแปลว่าไม่ใช่ ว่าแกล้งโง่เหมือนกันนะพี่เอามึงรู้อยู่แล้วแหละ อ่า นะ ตอนนี้ก็โดนมาอบรมกันแล้ว ใน EP 1นี่คือซีนที่ผมชอบที่สุด ฉากนี้นี่ ชอบมาก ยากไหมพี่ตอนถ่าย ยาก
แล้วก็ถ่ายตอนนักแสดงทุกคนแบบง่วงแล้วด้วย ตอนนั้นดึกมาก แล้วแบบคนเยอะแล้วบทเยอะ ครับ ต้องจำบทนานอะไรเงี้ยตัวละครต้องเล่นได้ทุกคนอะไรเงี้ย ใช่แต่ขอบอกว่าฉากเนี้ยผมอยู่ในเหตุการณ์ก็คือพี่เมย์เนี่ยสปิริตแรงมากเพราะเขาเนี่ยตั้งครรภ์อยู่ ใช่ช่วงนั้นเมย์เริ่มตั้งท้องละ 8 เดือนกับอีก29 วันครับกำลังจะคลอดแล้ว ตอนนั้นเหรอไม่ใช่ โอ้ยไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยแปดอยู่บ้านไหมล่ะ อยู่โรงพยาบาลไหมล่ะ ฝากท้องฝากคันไหมล่ะ ก็ประมาณ 4-5 เดือนแล้วกัน เป็นซีนที่เหนื่อยมากนะเพราะอากาศมันแบบร้อนมากในโรงยิมแล้วแบบคนเยอะแล้วแบบ ก็แฉะกันไปหมดเลย เหนื่อย ใช่ ตอนนี้แพตตี้ไม่อยู่ เพราะพี่แพตตี้ไม่ได้เป็นคนที่ใส่ชุดไพรเวทมา ตอนนี้ก็กลับบ้านไปแล้ว ตอนนั้นแบบยิ้มเลย นอนแล้ว ไปกันนะเสียงไปกันนะ แต่ผลลัพธ์ออกมาโอเคนะหมายถึงว่าจริงๆรู้สึกว่าตอนถ่ายเหนื่อยมากเลยซีนเนี้ย ครับ แบบดูยากดูแบบทุกคนแบบดูเหนื่อยกันหมดแม้กระทั่งทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยถ้าผลลัพธ์ออกมาเฮ้ยรู้สึกแฮปปี้มากแฮปปี้กับภาพรวมของสิ่งที่ฉากเนี้ยมันต้องการนำเสนอแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆแล้วก็ครูๆทุกคนเล่นได้ดีอ่ะ ส่วนไผ่ในเรื่องเนี่ยเขาอิงทรงผมมาจากพี่ยงมาพี่ ใช่ใช่ใช่ ทรงเดียวกันใช่ไหมก็คือไผ่เห็นพี่ยงเป็นไอดอล ใช่ ใช่ครับ แล้วพูดแบบเสียงนิ่งด้วย เดียวกันเลย อะไร จริงๆแล้วพี่ยงคิดว่าการที่คนใส่ชุดไพรเวทมาเยอะขนาดนี้พี่ยงเยอะเกินไปไหมเพราะเท่าที่ดูในสายตาเนี่ยนะ เกิน100 คนนะพี่ เยอะไปไหมเหรอ เยอะไปไหมฮะ รู้สึกว่าน้อยไป น้อยไปด้วยเหรอ กับโรงเรียนที่แบบน่าจะมีห้องอยู่เด็กประมาณ 400-500 คน แต่ผมว่าเป็นปริมาณที่ผู้คุมกฎโรงเรียนเนี่ยน่าจะผิดหวังแล้วนะว่าเราไม่สามารถคอนโทรลได้แล้ว ใช่ out of control ใช่ เคยใส่ชุดไปเวทไปโรงเรียนกันไหม เคยแต่รวมสมัยอยู่ม .6 เซนกระเบนเคยแต่รวมตัวกันหน้าโรงเรียนประท้วงเรื่องทรงผม โอ้โหนี่พี่ยงเคยเหรอพี่ นี่คือเหตุการณ์แบบอัดแอปมาจากเหตุการณ์ตอนนั้นคือนั่งคุยและถกกันอะไรอย่าง ตอ เลย นนั้นพี่ยงเทรนเกาหลีแล้วพี่อยากไว้ยาวนี่เหรอ ไม่ใช่จริงๆแล้วบอกนะว่าเป็นคนไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องทรงผมมากแต่แค่รู้สึกว่าเวลาอาจารย์มาทำอะไรแบบที่เราไม่เข้าใจอ่ะแบบว่าอยากให้เราตัดผมแต่บอกเราไม่ได้ว่าทำไมต้องตัดผมหรือแบบว่าพอเด็กคนนี้ทำผิดกฎหมายไม่ตัดผมจริง ครับ ๆก็ทำไมต้องเป็นเล็มมันจนถึงหนังหัวจนมันตัดทรงให้มันดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าไม่ได้ละมันอดทนต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยแบบแต่พี่ไม่ได้เป็นคนก่อวอร์ดนะแต่ว่าพวกเพื่อนๆมันก็แบบรวมหัวกันแล้วก็แบบคุยกันในชั้นม .6 แล้วก็ออกไปหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์ประท้วงคณะของพี่นี่จบลงด้วยยังไงฮะ ก็ตีกัน ก็เหมือนในวินนี่แหละ ตีกับจาเลยเหร ลู อก พวกตีกับ ก็ อา เหมือน จารย์ ใครตายใครตาย ก็เหมือนวินนี่แหละพรุ่งนี้โรงเรียนก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม อ๋อก็เท่านั้นไป จริงๆมันมีอันหนึ่งที่น้องคนหนึ่งที่เขียนใน YouTube อ่ะเขียนได้ดีมาก บอกว่าสิ่งที่ครูอ้ออธิบายอ่ะอาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับการอธิบายเรื่องการแต่งชุดนักเรียน ครับ เพราะว่าสิ่งที่ครูอ้อพูดอะมันเป็นเหมือนว่ามันอธิบายเรื่องชุดนักเรียนได้แต่มันอธิบายเรื่องทรงผมไม่ได้ คือการแต่งชุดเพื่อให้รู้หน้าที่อ่ะเพราะเราไม่ตัดผมเราก็รู้หน้าที่ได้หมายถึงว่าใส่ชุดเครื่องแบบมันจบแล้วไงดังนั้นคำตอบเนี้ยมันไม่อธิบายเรื่องทรงผม มันก็ ซึ่ง กำ ถูก วม นะ อยู่ ซึ่งถูกนะเขาก็เลยอธิบายว่าจริงๆแล้วการแต่งชุดนักเรียนเนี่ยมันเป็นการมีเครื่องแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องว่าของฝ่ายปกครองที่มองลงมาแล้วเห็นว่าใครอยู่ใต้ปกครองตัวเอง เช่นทหารคนผู้บังคับบัญชาก็จะมองว่าอ๋อที่พวกนี้เป็นทหารตัดผมเป็นทหารอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ทำให้เขาควบคุมได้ มันเป็นสิ่งที่เหมือนที่ญี่ปุ่นเขาคิดไว้ว่าทำไมเขาถึงต้องมีชุดเครื่องแบบอะไรเงี้ยฟังแล้วเก็ตแต่ว่าเราคิดว่าครูอ้อมาอธิบายสิ่งนี้นักเรียนจะไม่ทำตาม จริง เพราะว่ามันไม่ใช่การคอนวินเด็กให้ทำตามว่าเฮ้ยแต่งชุดนักเรียนสิครูจะได้รู้ว่าเราเป็นนักเรียนเฮ้ยใครมันจะไปทำตามว่าเราเป็นเด็กรู้เหรอครูไม่รู้สิว่าเราเป็นนักเรียนถึงจะดีที่สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยไอซีเนี้ยมันถูกอธิบายด้วยว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่ครูอ้อบอกเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ดีและถูกต้องณช่วงเวลานี้ ครับ กับเหตุการณ์อื่นกับสถานการณ์อื่นมันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ดีกว่า จริงๆทุกคำถามทุกคำตอบมันไม่มีคำตอบใดคำตอบหนึ่งที่สามารถอธิบายแล้วมันเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดของคำถามทุกคำถามอะไรเงี้ยของคำถามใดคำถามหนึ่งไม่รู้เข้าใจฟังพี่เข้าใจฮะ เข้าใจครับ คือมัน ความจริงไม่เข้าใจตั้งแต่ประโยคแรกแล้ว นั่งฟังแล้วก็ทำให้เข้าใจ เข้าใจดี เข้าใจล้อเล่นพี่ นั่นแหละก็เลยจะบอกว่า ไม่มีอะไรเป็นคำตอบที่มันตายตัวสำหรับ คำถามหนึ่ง อา จจะมีหลายคำตอบก็ได้ ใช่ มาก เพียงแต่ว่านักศึกษาการนั้นๆเนี่ยคำตอบอะไรที่มันดูเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดณช่วงเวลานั้น ครับผม ขอให้ดูฉากนี้ครับ มันเกิด ซีรีส์ สิ่งที่ผมทุ่มเทกับการแสดงเยอะมาก ใช่เปล่าอุบัติเหตุก็บอกเขาไป คืออันนี้คือลงจริง แล้วตอนถ่ายเนี่ยคนหัวเราะทั้งกอง แต่เป็นซีนที่สนุกมากๆนะซีนเนี้ยทุกคนเล่นกันแบบฟรีสไตล์อะไรอย่างเงี้ย นี่มันถ่ายวันเดียวกันกับไอ้วันไหว้ครูเมื่อกี้ที่รวมแก๊ง
กันบ้าง ใช่วันเดียวกัน แต่ครูดุนี่หลังจากนี้ ใช่แล้ว นี่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ชื่นชมผลงาน อันนี้คือคุณชื่นชมว่าทุกคนเนี่ยกำลัง ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เพราะเรา สามัคคีกัน แต่ผมชอบตอนสุดท้ายมากเลยที่วินเถียงแบบพรุ่งนี้ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิม ซึ่งแบบว่ะ ชอบมากคนใหญ่วินต้องโดนผู้หญิงอย่างเงี้ย ใช่ไหม อันนี้ของขวัญมายั่วหรือเปล่าครับ อะไรนะ เพาว่ามันเป็นเวลาดึกดื่นแล้ว มายั่ววินนี่ลง พี่ไปอ่อยเขาทำไมนะถามจริงเลย อ่อยอะไรครูให้มา ครู หา อ้อสั่งให้ขึ้นมาดู ต้องอ่อยแบบผมบางดูดิ โอ้โหบางเห็นหน้าผากชัด ไม่ใช่มันเห็นว่ามันปัดไปอยู่ข้าง แต่ซีน ประ เนี้ย เด็น เป็น คื ซี อน คุยเรื่องผม ซีนเนี้ยเป็นซีนที่พี่ชอบไดอะล็อกมาก พี่ปิงเขียนมาดีมาก มันจะเป็นซีนที่ยากมากนะตอนถ่ายของเราแบบมันต้องเป๊ะทุกคำจริงๆ เพราะถ้าผิดคำพี่ยงบอกว่าความหมายมันจะเปลี่ยน มันเป็นซีนทัศนคติอ่ะหมายถึงว่าเป็นเรื่องความคิดของในใจของเด็ก 2 คนนี้ ถ้าเล่นแบบไม่มีทัศนคติมันจะดูแบงๆมากเลยอะไรเงี้ย ครับ ซึ่งเล่นออกมาแล้วโอเคดีมากเลย แล้วจริงๆแล้ว รู้ พี่ สึกดีนะกับคำพูดเมื่อกี้ แพตตี้รู้สึกยังไงกับการ ๆ ที่ จ้าผมบางเหรอ ไม่ เราต้องใส่ชุดนักเรียนมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างตอนมัธยมพี่ก็เป็นชุดนักเรียนที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ใช่แต่ก็เป็นชุดมีชุดเหมือนกัน กระโปรงเทาใช่ไหม ใช่ แต่ว่าคือสำหรับแพรรู้สึกว่าดีนะรู้สึกว่าไม่เห็นจะต้องมานั่งเลือกเลยว่าตื่นมาวันนี้จะใส่ชุดอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันปุ๊บใส่ก็ใส่ คือบ้านไม่ค่อยมีชุด ไม่ใช่มันเหมือนแบบเวลาแต่งมันก็ต้องคิดใช่ไหมว่าอันไหนแมทกับอันไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ต้องมานั่งคิดอ่ะรู้สึกแบบดีออกสบายออกอะไรเงี้ยมียูนิฟอร์ม ครับ แต่สำหรับพี่รู้สึกว่าจริงๆมีปัญหาเรื่องทรงผมนะตอนเรียน แต่ว่าไม่มีปัญหากับชุดนักเรียน เพราะรู้สึกว่าใส่เครื่องแบบแล้วมันเท่อะ ครับ ไม่รู้ ก็ภูมิ ต ใจ อนเราอยู่มหาลัย ในความ มันก็เหมือนกันเนอะแบบ ใช่ ใส่เครื่องแบบมหาลัยแล้วมันเท่หรือ เป็นระ เหมือน เบียบ กันอยู่โรงเรียนแบบชอบใส่เครื่องแบบโรงเรียน ครับผม นั่นคือตอนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายนะครับ ตัวอย่างตอนต่อไปนี่เลย ซึ่งตอนหน้าที่สองเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่มีชื่อว่าอะไรนะ โดพามีน โดพามีน ชิดใกล้ครับ ครับผมของ นี่ไม่ค่อยได้ดูใช่ไหมเนี่ย ดูแต่ว่า บังเอิญว่าแหมก็เพิ่งมาคนแรก น้ำตาลื้น น้ำตาลื้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเราก็มาโฮมรูมกันอย่างนี้อีก ใช่ครับ แต่รับรองว่าก็มีนักแสดงอย่างตัวหลักก็คือการมาแน่นอน ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับอาจารย์ของเราครับคุณสุยศสุภาพนันท์มากๆ ครับและรวมไปถึงนักเรียนเด็กชายพัชระและนางเด็กหญิงแพตตี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันได้นะครับกับฮอร์โมนโฮมรูมในตอนหน้านะครับ ทุกวันจันทร์3 ทุ่มตรงครับผม แล้วเจอกัน บาย